สวัสดีครับเสียงประชาชนวันนี้คุยกับผมต่อเนื่องนะครับในประเด็นของรัฐธรรมนูญที่กำลังจะมีการลงประชามติในวันที่ 7 สิงหาคมนี้นะครับก่อนหน้านี้เราฟังเสียงสะท้อนจากหลากหลายแล้วครับทั้งนักการเมืองก็ดีนักวิชาการก็ดี แล้วก็วันนี้มาย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับถึงประเด็นที่อาจจะเป็นปัญหาในหลายๆเรื่องแล้วแขกรับเชิญพิเศษที่จะมาร่วมสนทนามาร่วมให้มุมคิดข้อคิดต่างๆอีกมุมหนึ่งนะครับซึ่งเป็นมุมที่แน่นอนว่าอาจจะแตกต่างไปจากทางกกต.ก็ดีกรท.ก็ดีท่านสามารถแก้วมีชัยอดีตรองประธานรัฐสภาสวัสดีครับท่านครับครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับอย่างนี้ครับคุยกับผู้แทนราษฎรเนี่ยผมต้องถามก่อนเลยว่าบรรยากาศในช่วงของการก่อนที่มีการลงประชามติในวันที่ 7 สิงหาพื้นที่เหนือก็ดีพื้นที่ในจังหวัดของท่านเองเชียงรายก็ดีบรรยากาศเป็นยังไงฮะก็ต้องยอมรับนะครับว่าการทำประชามติในครั้งนี้ในวันที่ 7 สิงหามันมีความแตกต่างกับการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญเมื่อปี 50 ครับไอ้ที่แตกต่างกันมากก็คือพี่น้องประชาชนไม่มีโอกาสที่จะได้ตั้งวงวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องสาระของร่างรัฐธรรมนูญที่จะไปทำประชามติเลยเหตุผลก็เพราะ1วันนี้มีประกาศคสช.ห้ามชุมนุมทางการเมืองเกิน5คนฉะนั้นตามสภากาแฟหรือกลุ่มที่ไหนก็ตามนะครับจะมานั่งคุยกันเรื่องนี้มันก็มีปัญหาผมยกตัวอย่างเช่นที่อำเภอแม่สายพื้นที่จังหวัดผมเนี่ยที่สภากาแฟเช้าตามร้านกาแฟเขาไปนั่งคุยกันก็พูดกันเรื่องมันหนีไม่พ้นผู้สนใจการบ้านการเมืองและใกล้จะถึงวันประชามติเขาก็คุยกันเรื่องรัฐธรรมนูญนี่แหละครับก็ปรากฏว่ามีฝ่ายความมั่นคงก็เข้ามาถามว่าคุยกันเรื่องอะไรนะฮะดีนะเขาไม่ครบ5คนเขาก็บอกว่าก็คุยกันเรื่องรัฐธรรมนูญนะมันมีข้อดีข้อเสียอะไรกันบ้างก็วิพากษ์วิจารณ์จะไม่ให้พูดถึงได้ยังไงในเมื่อวันที่7เนี่ยจะต้องไปลงประชามติกันแล้วยังไม่รู้เลยว่ามันดีมันเสียยังไงนะฮะจะจับก็จับปรากฏว่าเขาก็ถอยไป อันนี้คือตัวอย่างให้เห็นว่าวันนี้เนี่ยการทำประชามติบรรยากาศมันแปลกที่สุดในโลกครับผมว่า1ไม่สามารถที่จะตั้งวงวิพากษ์วิจารณ์กันได้2เวลาพูดคุยกันเนี่ยก็ต้องระมัดระวังว่าจะวิเคราะห์เจาะลึกยังไงไม่ให้มันไปผิดกฎหมายประชามติมาตรา61วรรค2ถ้าเกิดไปวิพากษ์วิจารณ์ล้ำเส้นไปหรือเหมือนหนึ่งว่าไปคิดเอาเองว่ามันอาจจะเกิดอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเกิดมีคนคอยจ้องจับผิดก็เป็นปัญหานะด้านที่3อันนี้สำคัญนะครับผมลงไปในพื้นที่เนี่ยส่วนใหญ่พี่น้องประชาชนยังไม่เคยได้รับเอกสารจากกกต.หรือกรรมการร่างทั้งเป็นตัวร่างแล้วก็เอกสารแจกทั้งหมดไม่มีไม่ว่าจะระดับผู้นำหมู่บ้านลงไปจนถึงพี่น้องชาวบ้านจะมีได้ก็เฉพาะคนที่เขาไปอบรมเป็นครูกอครูขอครูคออะไรนี่เป็นปัญหาสำคัญนี่คือปัญหาสำคัญครับเมื่อจะให้เขาไปทำลงประชามติเนี่ยโดยเขาไม่รู้เลยว่าร่างรัฐธรรมนูญเนื้อหาสาระเป็นยังไงเนี่ยเขายกตัวอย่างแล้วผมฟังแล้วก็อึ้งเหมือนกันนะพี่น้องชาวบ้านเขาบอกว่าเหมือนยกหม้อแกงเนี่ยมาให้เรากินแล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ยังไม่รู้เลยข้างในมันแกงอะไรให้ดมเอาพอมันปรุงยังไงมีอะไรจะแกงปลาไหลจะแกงเผ็ดปลาดุกหรืออะไรเขาบอกอะไรอย่างเงี้ยให้พวกเขาไปคนยกมาบอกอร่อยก็ต้องอร่อยนะถ้าอย่างนั้นอร่อยเขาบอกอย่างนี้จะให้เขาไปตัดสินอย่างไงครับนะวันนี้นี่ก็เป็นเรื่องน่าประหลาดว่ากกต.ก็ได้งบไปเยอะแยะแต่ไม่ทราบว่าเอาไปทำอะไรบ้างแต่ในที่สุดกกต.ก็ใช้วิธีเอาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยไปจ้างหนังสือพิมพ์หลักๆไปพิมพ์รายละเอียดแปลว่าคนไทยเราเนี่ยวันนี้ถ้าอยากรู้เรื่องรัฐธรรมนูญร่างเนี้ยก็ต้องควักสตังค์ไปซื้อหนังสือพิมพ์มาอ่านเอาเองมันไม่ทันแล้วครับทำไงได้คือมันก็แปลกกันนะว่าการทำประชามติบ้านเรานี่มันทำไมมันเป็นอย่างนี้ผมถามนิดนึงฮะท่านบอกว่ามันค่อนข้างแปลกประหลาดผมถามแทนกรท.ก็ดีผู้มีอำนาจก็ดีปี50เนี่ยก็มีการประกาศกฎอัยการศึกประกาศกฎหมายความมั่นคงในหลายจังหวัดนะมันจะมีความแตกต่างคล้ายคลึงกัน50ได้แตกต่างเลยเขาสามารถวิพากษ์วิจารณ์ทำได้ใช่ไหมจัดเวทีดีเบตอะไรกันก็ได้ทั้งนั้นครับนะจะวิพากษ์วิจารณ์ข้อดีข้อเสียไม่มีใครมาจับผิดไม่มีพระราชบัญญัติประชามติไม่มีมาตรา61วรรค 2มากำกับทุกคนก็จะแสดงความเห็นเต็มที่
แล้วในที่สุดเนี่ยประโยชน์ที่ได้ก็คือประชาชนมีโอกาสได้ข้อมูลทั้งสองฝ่ายแล้วเขาก็ตัดสินใจของเขาเองว่าเห็นชอบด้วยหรือไม่เห็นชอบด้วยครับครับสิ่งหนึ่งที่ต้องถามเพราะว่าเพิ่งเกิดขึ้นแล้วก็มีปัญหามาโดยตลอด61 วรรค 2เนี่ยหลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าถ้าผิดไปจากบทบัญญัติผิดไปจากมันจะทำให้ผิดไปจากการวิพากษ์วิจารณ์ผิดไปจากข้อเท็จจริงด้วยหรือไม่ถ้าเราเสนอความเห็นที่เป็นความเห็นแย้งจากบทบัญญัติคืออย่างนี้เอางี้แล้วกันในกฎหมายประชามติมีมาตราที่น่าสนใจอยู่2มาตรามาตรา7อันนี้จะวางหลักไว้นะว่าในการกระทำประชามติเนี่ยบุคคลย่อมมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและเผยแพร่ความคิดเห็นโดยสุจริตและไม่ผิดกฎหมายคำว่าโดยสุจริตไม่ผิดกฎหมายก็มาขยายความอยู่ในมาตรา61ใช่ไหมมาตรา61วงเล็บ1บอกว่าการบุคคลต้องไม่ก่อความวุ่นวายในการทำประชามติคำว่าวุ่นวายเนี่ยแหละครับเขาไปขยายความไว้ในวรรค2ของมาตรา61ว่าจะต้องไม่ไปเผยแพร่ความคิดเห็นผ่านสื่อต่างๆโดย1ผิดไปจากข้อเท็จจริงนะฮะ2มีลักษณะก้าวร้าวหยาบคายก้าวร้าวรุนแรงขู่ปลุกระดมครับทีนี้ถามว่าไอ้ตรงบิดเบือนไปจากข้อเท็จจริงเนี่ยบางครั้งเนี่ยที่ท่านเขียนไว้เนี่ยนะเราก็มีการวิจารณ์ว่าเฮ้ยเขียนอย่างเงี้ยมันอาจจะเกิดแบบนั้นนะครับมันอาจจะเกิดแบบโน้นนะอย่างเช่นยกตัวอย่างท่านเขียนว่าให้พรรคการเมืองแต่ละพรรคเสนอชื่อผู้ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี3 ชื่อครับถึงเวลาหลังเลือกตั้งแล้วปรากฏว่าไม่สามารถที่จะลงมติเลือกชื่อหนึ่งชื่อใดได้ก็ให้งดเว้นการใช้บทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตราที่ว่าให้เลือกจาก3 ชื่อก็อาจจะมีชื่ออื่นมาได้และแถมท่านไปเขียนบทเฉพาะการว่าแล้วก็ตั้งคำถามพ่วงว่าต่อไปนี้เห็นด้วยไหม5 ปีแรกในช่วงนี้ให้มีการคสช.เลือกให้เลือกนายกรัฐมนตรีในที่ประชุมรัฐสภาครับคำว่ารัฐสภาเนี่ยนะประชาชนเนี่ยไม่เข้าใจหรอกว่ารัฐสภานี่พี่น้องไม่เข้าใจใช่ไหมมันคืออะไรเข้าใจว่าเป็นสสเข้าใจว่าเป็นสสจริงๆรัฐสภาก็คือสสที่พี่น้องเลือกกับสวครับทีนี้ถ้าสวแล้วพี่น้องเลือกมาด้วยเนี่ยมันก็ไม่น่ามีปัญหาแต่วันนี้สวตามบทเฉพาะการในร่างรัฐธรรมนูญนี้คือสวที่คสช.ท่านตั้งมา244 คนและอีก6 คนมาจากผู้นำเหล่าทัพที่เป็นโดยตำแหน่งก็รวมกันเป็น250ครับก็วันนี้คำถามพ่วงก็ถามว่าเห็นด้วยไหมล่ะให้สสบวกกับสวที่เขาตั้งมา250 คนชอบหรือไม่มาเป็นคนเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยทีนี้ประชาชนเขาจะไปเข้าใจไหมล่ะว่ารัฐสภาหมายถึงอะไรแล้ววุฒิมายังไงก็เหล่านี้นะครับถ้าเราไม่ชี้แจงเราไม่ทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาว่าในฐานะที่เป็นอดีตสสท่านหนึ่งที่เคยร่วมนะฮะลงชื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญปี250ให้สวมันจากการเลือกตั้งเนี่ยหลักการนี้เราจะต้องยืนยันอย่างไรว่าที่มาของสวควรจะมาจากการเลือกตั้งมาจากเจตนารมณ์ที่แท้จริงของพี่น้องประชาชนเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในทางการเมืองยืนยันยังไงฮะในรัฐธรรมนูญทุกฉบับนะครับรวมถึงร่างรัฐธรรมนูญร่างประชามติเนี้ยรอลงเนี่ยในมาตรา3จะเขียนชัดเจนว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นพระประมุขทรงใช้อำนาจนั้นผ่านรัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาลฉะนั้นคำว่ามันก็จะดูว่าอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยมาดูรัฐสภาซึ่งประกอบด้วยสสสวโดยหลักทั่วไปสากลทั่วไปเนี่ยนะครับก็คือสสก็ต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชนสวก็ต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชนก็คือยึดโยงมากับอำนาจอธิปไตยของประชาชนแต่ว่ามาตรา3มันจะเขียนเล่นๆหรือเปล่าเอากันคือวันก่อนผมไปเวทีที่ทางกกต.เขาจัดที่เชียงใหม่ก็มีผู้มาร่วมประมาณ 1,200 คนบนเวทีก็จะมีสปช.มีกกต.มีกรรมการร่างแล้วก็มีตัวแทนฝ่ายรัฐบาลซึ่งอาจารย์วิษณุไปนั่งเอง
เขาก็ให้พวกเราซักถามหลังจากเขาชี้แจงแล้วผมก็ถามไปที่สนชเนี่ยแหละจำได้ว่าสนชก็มีท่านกล้านรงค์เป็นตัวแทนไปชี้แจงผมถามว่าเมื่อรัฐธรรมนูญเนี่ยบัญญัติมาตรา3ว่าอำนาจที่ปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นพระประมุขทรงใช้อำนาจผ่านรัฐสภาคณะมนตรีศาลผมถามนิดหนึ่งไรที่ท่านไปให้สวที่มาจากการแต่งตั้งแล้วมาเลือกนายกรัฐมนตรีด้วยเนี่ยแล้วเกิดเลือกเสร็จแล้วมันไม่ขัดกับมาตรา3เหรอคำตอบของท่านคืออะไรก็เอาไว้ท่านก็ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญว่ามันขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่อะไรเงี้ยนะครับท่านก็ตอบแบบเนี้ยฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมถึงบอกไงว่าในเมื่อเราไม่ยึดหลักการประชาธิปไตยให้ชัดเจนเรายังเขียนรัฐธรรมนูญแบบที่มันยังไม่ใช่ประชาธิปไตยที่แท้จริงเนี่ยเรายังเขียนเพื่อที่จะให้มีการบงการโดยอำนาจที่ไม่ใช่อำนาจที่มาจากประชาชนเนี่ยในที่สุดเนี่ยมันก็จะสับสนมันก็จะมีปัญหาไม่จบแล้วครับครับผู้มีอำนาจบอกงี้ฮะถ้านักการเมืองไม่โกงไม่ทุจริตจะกลัวเรื่องการตรวจสอบกลัวเรื่องการตั้งองค์กรอิสระเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้ทำไมฮะกลัวทำไมฮะผมยกตัวอย่างนี้ยกตัวอย่างนะฮะในรัฐธรรมนูญร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับเอาว่ากันถึงเรื่องสินค้าการเกษตรแล้วกันถ้าเป็นรัฐธรรมนูญ4050เขาจะเขียนว่ารัฐต้องส่งเสริมให้เกษตรกรได้จำหน่ายผลผลิตได้ในราคาที่สูงที่สุดครับแต่พอมาร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่มีถ้อยคำนี้อยู่จะเขียนว่ารัฐควรส่งเสริมให้เกษตรกรได้ลดต้นทุนการผลิตและให้ผลผลิตได้ปริมาณผลผลิตมากครับสามารถแข่งขันในตลาดได้ฉะนั้นถ้ารัฐบาลเห็นว่ารัฐบาลน่าจะเข้าไปแทรกแซงตลาดราคาข้าวอาจจะทำไม่ได้เช่นจะไปประกันจะไปพยุงจำนำอะไรกันแล้วแต่จะทำไม่ได้เลยเพราะจะมีคนไปร้องศาลรัฐธรรมนูญว่ารัฐบาลทำผิดรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญก็บอกว่ารัฐบาลทำผิดรัฐบาลก็อาจจะต้องมีโทษอาจจะต้องออกจากตำแหน่งต้องมีปัญหาคดีแปลว่าอย่างนี้คือถ้านโยบายไหนถูกใจพี่น้องประชาชนแต่ไม่ถูกใจผู้มีอำนาจองค์กรอิสระก็อาจจะทำไม่ได้อย่างนั้นนะฮะต้องดูในร่างรัฐธรรมนูญครับถ้าร่างไม่เขียนไว้เปิดช่องให้ทำใช่ไหมซึ่งการไม่เขียนนี่ก็เป็นปัญหาละเพราะจริงๆรัฐบาลเข้ามาเนี่ยนะรัฐบาลบริหารประเทศด้วยเงินภาษีโดยงบประมาณที่มาจากภาษีอากรของประชาชนดังนั้นรัฐบาลก็มีหน้าที่ทำยังไงที่จะเอาเงินภาษีประชาชนที่เอามาเป็นงบประมาณบริหารประเทศเนี่ยกลับไปให้ประชาชนอยู่ดีกินดีประโยชน์สูงสุดดังนั้นถ้าร่างรัฐธรรมนูญมาเขียนล็อกไปหมดเลยโดยคนเขียนก็มีอคติอาศัยอคติส่วนตัวที่มีอยู่เนี่ยไม่อยากให้มีการทำนโยบายประชานิยมโน่นนี้นั่นนะฮะแล้วก็ทำให้รัฐบาลขึ้นมาบริหารประเทศไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรให้กับประชาชนได้เลยและแถมซ้ำเนี่ยการพัฒนาประเทศเมกะโปรเจกต์ทั้งหลายก็จะทำได้ยากขึ้นเพราะจะมีกฎหมายอีกฉบับหนึ่งเขาเรียกว่าพระราชบัญญัติวินัยว่าโดยการเงินการคลังเนี่ยเข้ามากำกับอีกก็แทบจะทำอะไรไม่ได้ในที่สุดแล้วเนี่ยประเทศจะเสียโอกาสอันนี้ยังไม่นับรวมยุทธศาสตร์ชาติอีก20 ปีด้วยป่ะนั่นยังไม่ต้องไปนับรวมนะครับเอาแค่การบริหารงานแก้ปัญหาปกติเนี่ยก็จะลำบากแล้วยิ่งจะต้องไปถูกล็อกด้วยยุทธศาสตร์ชาติอีกการปฏิรูปซึ่งรัฐบาลเองจะต้องไปรายงานนโยบาย3 เดือนให้กับสวว่าได้ทำอะไรไปบ้างอะไรเนี่ยผมก็เชื่อว่ารัฐบาลไม่ต้องไปทำอย่างอื่นแล้วครับมัวแต่รอรายงานอย่างเดียวทำรายงานแต่ละ3 เดือนที3 เดือนทีนี่ก็ตายแล้วนะอันเนี้ยคือปัญหาว่าร่างนี้มันจะแก้ปัญหาให้บ้านเมืองได้จริงหรือเปล่าครับใช่ไหมที่ผมพูดเนี่ยผมพูดตามข้อเท็จจริงไม่ได้ไปบิดเบือนนะก็ได้ไปเปิดอ่านได้เลย61 วรรค 2ก็ต้องพิจารณาถามต่อนิดเดียวฮะเรื่องของสิทธิเสรีภาพเพราะว่า
ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากเอกสารที่เป็นจุลสารบางส่วนก็แจกมาแล้วด้วย แล้วก็เป็นไปในลักษณะที่มีการประชาสัมพันธ์ข้อดีซะส่วนใหญ่เลย สาธารณสุขก็ดีเรื่องของการศึกษาก็ดีเนี่ยเอางี้ดีละที่ถามเรื่องนี้นะเนื่องจากก็ต้องยอมรับว่าผมเนี่ยเราก็มีส่วนเขียนรัฐธรรมนูญ 40 ครับซึ่งรัฐธรรมนูญ 40 ในเรื่องสิทธิเสรีภาพเนี่ยจะเป็นจุดเด่นมากที่เราให้อะไรกับประชาชนมากมายเป็นเรื่องใหม่ๆแล้วรัฐธรรมนูญ 50 เนี่ยแม้จะเกิดจากคณะปฏิวัติ 49 เหมือนกันแต่อะไรดีๆใน 40 น่ะในหมวดสิทธิเสรีภาพเขาก็มาใช้แต่มาถึงร่างเนี้ยมันเหมือนมันหายไปผมยกตัวอย่างเฉพาะที่ใกล้ตัวประชาชนนะอันหนึ่งเรื่องการศึกษารัฐธรรมนูญ 4050 เนี่ยเราก็บอกว่าบุคคลย่อมมีสิทธิ์ที่จะได้รับการศึกษาเล่าเรียนนะอย่างน้อย 12 ปีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐานแปลว่าอย่างน้อย 12 ปีจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐานนี่ก็ป .1 ไปจนถึงโน่นม .6 นะและใช้คำว่าอย่างน้อยแปลว่าถ้ารัฐมีกำลังทำมากกว่านั้นก็ได้จะทำมากกว่านั้นก็ได้นะอันนี้เราเขียนจะมหาวิทยาลัยอะไรกันได้นะครับท่านก็ได้แล้วแต่กำลังของรัฐแต่อย่างน้อยเนี่ยถึงม .6 การศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ย12 ปีต้องฟรีนี้พอมาร่างนี้ก็ไปเขียนว่าให้สิทธิ์เรียนฟรี12 ปีก่อนวัยเรียน12 ปีไม่มีอย่างน้อยนะ12 ปีแล้วก็ไปเขียนตั้งแต่เริ่มต้นไว้เลยตั้งแต่ก่อนวัยเรียนจนจบการศึกษาภาคบังคับก่อนวัยเรียนก็คืออะไรครับอนุบาล1ถึงอนุบาล2 3 ปีแล้วนะและจนจบการศึกษาภาคบังคับวันนี้การศึกษาภาคบังคับเราใน9 ปีป .1 ถึงม .3 ก็9บวกกับก่อนวัยเรียนอีก3มันก็12ฉะนั้นก็แค่มัธยมต้นเหมือนหนึ่งว่าเราให้เขาเรียนฟรีแค่ม .3 ถามว่า4 5 6เนี่ยคนจบม .6 มีความหมายนะครับถ้าไม่เรียนต่อก็มีประกาศนียบัตรเอาไปสมัครทำงานได้ยังมีช่องทางแต่นี่ไปเหมือนปล่อยไว้กลางทางถึงแค่ม .3 แล้ว4 5 6เนี่ยผู้ปกครองต้องรับภาระเองแล้วมันจะมีผลกระทบอะไรครับต่อไปนี้เวลาจัดงบประมาณเนี่ยจะไปจัดเกินรัฐธรรมนูญบัญญัติไม่ได้ก็ต้องไปตัดงบรายหัวของโรงเรียนราษฎรให้ถึงแค่ม .3 ต้องไปตัดงบกศน.พวกที่เรียนการศึกษานอกโรงเรียนก็คุณก็ได้เรียนแค่ม .3 โรงเรียนพระปริยัติที่ตามวัดวาอารามสอนโรงเรียนศาสนาอิสลามที่จะเรียนเกินม .3 ก็ถูกตัดงบหมดใช่ไหมก็ชี้ให้เห็นชัดว่าเพราะว่าระบบต่างๆก็จะเปลี่ยนไปด้วยใช่ไหมครับก็เปลี่ยนแล้ววันนี้เนี่ยมาใช้อำนาจพิเศษมาตรา44บอกว่าเอาให้เรียน15 ปีเลยผมก็ไปถามในที่ประชุมเชียงใหม่เมื่อไหร่วันนั้นผมถามนี่การออกมาตรา44มาให้เรียน15 ปีนี่เป็นการสารภาพไหมว่ายอมรับว่าเขียนร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยมันพลาดไปเอาแค่ฟิก12 ปีแล้วแถมเริ่มตั้งแต่วัยก่อนวัยเรียนเนี่ยมันก็เลยไม่ถึงม .6 ใช่ไหมอันนี้อันที่1นะอันที่2พูดถึงเรื่องสาธารณสุขวันนี้คนห่วงว่าร่างรัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ไม่ชัดเจนแบบเนี้ยขาดสาระสำคัญบางถ้อยคำไปเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อการเข้าถึงบริการสาธารณสุขที่เป็นหลักประกันสุขภาพ30 บาทหรือเปล่าครับในมาตรา47-48เพราะในบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ 4050เขาจะเขียนว่าบุคคลย่อมมีสิทธิ์เสมอกันที่จะได้รับบริการสาธารณสุขที่ได้มาตรฐานวรรค 2เขียนผู้ยากไร้มีสิทธิ์ได้รับบริการสาธารณสุขในสถานบริการของรัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายครอบคลุมทั้งหมดทีนี้มันอยู่ที่วรรคแรกวันนี้เนี่ยร่างรัฐธรรมนูญฉบับคุณมีชัยเนี่ยไปเขียนบอกว่าบุคคลย่อมได้รับบริการสาธารณสุขที่ได้มาตรฐานวรรค 2เหมือนกันผู้ยากไร้มีสิทธิ์ได้รับการบริการสาธารณสุขในสถานบริการของรัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่ปัญหามันอยู่ตรงวรรคแรกถ้อยคำที่บอกเสมอกันมันหายไป
นะ4050ใช้คำว่าบุคคลย่อมมีสิทธิ์เสมอกันคำว่าเสมอกันเนี่ยครับมันเลยก่อให้เกิดหลักประกันสุขภาพเท่าเทียมทั่วหน้าไม่ว่าคนจะรวยจะจนคุณเดินเข้าไปโรงพยาบาลเนี่ยคุณสามารถใช้สิทธิ์เสมอกันในมาตรฐานเท่ากันนะอาจจะเสีย30 บาทอย่างที่บอกอ่ะส่วนท่านใดที่คิดว่าเข้าไปแล้วเนี่ยผมมีตังค์ผมมีกำลังผมอยากนอนชั้นพิเศษห้องพิเศษคุณก็จ่ายของคุณเองคุณไม่อยากใช้บัญชียาหลักที่เขามีอยู่ซึ่งเป็นมาตรฐานอยู่แล้วเนี่ยคุณอยากจะใช้ยาที่มันแพงกว่านั้นยาเมืองนอกนะครับคุณก็ควักกระเป๋าจ่ายเองไอ้นั่นไม่ว่ากันแต่พื้นฐานเสมอกันแต่วันนี้พอตัดถ้อยคำว่าบุคคลย่อมมีสิทธิ์เสมอกันเอาคำว่าเสมอกันออกมันเลยกลายเป็นว่าต่อไปนี้นี่แปลว่าเข้าโรงพยาบาลเนี่ยมันไม่ต้องเสมอกันแล้วใช่ไหมต่างคนต่างจ่ายหรือถ้าไม่อยากจ่ายอยากจะฟรีก็ต้องไปแสดงตัวเป็นผู้ยากไร้ก็เนี่ยอย่างเงี้ยยังไม่เห็นคำตอบชัดเจนแต่ในเอกสารของกกตเนี่ยก็มีการแชร์กันมาว่าในคำอธิบายเนี่ยไปอธิบายเกินร่างรัฐธรรมนูญที่เขียนไว้ไปอธิบายว่าต่อไปนี้คนเข้าบริการสาธารณสุขจะได้รับสิทธิ์เสมอภาคกันไอ้ตรงนี้กำลังเป็นประเด็นอยู่บิดเบือน61 วรรค 2ฝ่ายกฎหมายกำลังดูว่าเอกสารกกตเนี่ยไปบิดเบือนซะเองหรือเปล่าบิดเบือนข้อเท็จจริงอันนี้ก็ยกตัวอย่างให้ฟังที่เรื่องที่ใกล้ตัวกับประชาชนสุดท้ายเลยทิ้งท้ายสั้นๆครับท่านเรื่องของหลักคิดนะว่าพี่น้องจะไปลงประชามติในวันที่7 สิงหาคมเนี่ยจะมีกระบวนการคิดอย่างไรถ้าเอกสารก็ไม่ได้หรือว่าเอกสารได้การประชาสัมพันธ์ก็เป็นไปในลักษณะทางเดียวอย่างที่ร่างที่ได้มาเอกสารที่ได้มาเนี่ยหรือแม้แต่คนเชื่อว่าจำนวนไม่น้อยละไม่มีโอกาสได้อ่านรัฐธรรมนูญจะคิดยังไงไปการรับไม่รับฮะ1ช่วงเวลาที่เหลือก็ผมนับเวลาดูแล้วเนี่ยเหลืออีก15 วันครับ15 วันเนี้ยนะครับก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนทั้งหลายก็ต้องทำความเข้าใจเสาะแสวงหาข้อมูลถ้ามันไม่ได้เอกสารที่กกตเขาทำเผยแพร่นะครับท่านก็อาจจะต้องอาศัยสื่อในโซเชียลมีเดียทั้งหลายวันนี้ลูกหลานท่านก็เก่งนะผู้นำของท่านก็ไปถามผู้รู้ทั้งหลายว่าจะเอายังไงดีก็น่าเห็นใจท่านนะท่านจะมีเวลาไปสอบถามกันไหมจะไปตั้งวงคุยกันได้ยังไงเพราะมีข้อจำกัดอย่างที่ว่านะแต่ยังไงก็ต้องพยายามขนขวายหาข้อมูลนะเอาทางสื่อทีวี24นี่ก็ได้นะแต่สำคัญที่สุดเนี่ยอยากจะขอร้องขอความกรุณาให้ท่านที่มีสิทธิ์ไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆครับเพราะรัฐธรรมนูญนี่คือกติกาสูงสุดของบ้านเมืองนะเวลาประกาศใช้แล้วเนี่ยมันใช้กับทุกคนมันเป็นโครงสร้างมันเป็นการใช้อำนาจนะทุกอย่างมันจะถูกออกแบบไว้ในรัฐธรรมนูญถ้าท่านคิดว่าไม่สนใจไม่เกี่ยวไม่ข้องด้วยไม่ไปใช้สิทธิ์อย่างเงี้ยคิดผิดนะและที่สำคัญก็คือตามรัฐธรรมนูญชั่วคราวที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยประชามติจะผ่านหรือไม่ผ่านเขาเขียนว่าให้ใช้เสียงข้างมากของผู้มาใช้สิทธิ์ถ้าท่านอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยนะเท่ากับว่าท่านไม่มีโอกาสมาเป็นคนตัดสินร่างรัฐธรรมนูญคะแนนจะนับแค่มากแค่น้อยบางคนก็เข้าใจผิดผมไม่เห็นด้วยกันนะผมไม่เห็นชอบผมไม่ไปไม่นับนะฮะอย่างนี้ไม่นับหรือแม้กระทั่งท่านมาเนี่ยนะพอท่านได้บัตรในบัตรมันจะมี2 ท่อนบนจะมี2 ช่องเห็นชอบไม่เห็นชอบล่างตัวล่างแล้วก็มีคำถามพ่วงเห็นชอบไม่เห็นชอบคำถามพ่วงที่ถามพ่วงว่าจะให้เลือกนายกในที่ประชุมรัฐสภาหรือไม่เนี่ยเกิดท่านได้บัตรมาแล้วท่านไม่กาเลยก็ถือว่าบัตรเสียเขาก็คัดออกนะครับไม่เอามานับหรือท่านไปเขียนระบายอะไรที่มันผิดไปจากการทำกากบาทในช่องที่เขากำหนดให้ก็ถือเป็นบัตรเสียใช่ไหมก็เขาก็ไม่เอามานับด้วยฉะนั้นเขาจะนับเฉพาะบัตรดีแล้วมาดูว่าข้างไหนมากกว่ากันครับนั่นแหละจะเป็นผลของประชามติที่จะออกมาและจะมีผลผูกพันกับกติกาของบ้านเมืองเราฉะนั้นก็ขอให้ท่านได้ไปใช้สิทธิ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับสละเวลาใครที่มีลูกมีหลาน
แต่นี่ก็ลำบากเหมือนกันนะครับ วันนี้ลูกหลานท่านที่มาทำงานอยู่กรุงเทพหรือปริมณฑลเนี่ยท่านก็อยากให้กลับอยากให้กลับบ้านครับถ้าไม่ได้ลงทะเบียนนอกเขตจังหวัดใช้สิทธิ์นอกเขตครับเพราะว่ามีผู้ลงทะเบียนแค่ 300,000 คนเองจากเป็นล้านในกทมนะฮะในกทมก็เหนืออีสานเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาทำงานอยู่ที่กรุงเทพและปริมณฑลเห็นตัวเลขบอกว่าไม่ต่ำกว่า2 ล้านในกรุงเทพแล้วมันลงทะเบียนกันแค่ 300,000 เองฉะนั้นมันจะหายเป็นโอ้โหเป็นล้านก็รบกวนหน่อยทำเป็นไปได้เนี่ยถือกลับไปเยี่ยมบ้านวันที่จะรับไม่รับก็ไปลงไปควรจะไปใช้สิทธิ์แล้วก็ท่านก็ตัดสินว่าท่านเห็นชอบไม่เห็นชอบก็หาข้อมูลของท่านเองกันวันนี้มันก็ลำบากนะครับเราก็ชี้แจงได้ตามขอบเขตที่กฎหมายให้อำนาจไว้ครับเอาละครับฟังมุมมองจากท่านสามารถนะครับก็มีหลายประเด็นที่แน่นอนว่าเชื่อว่าคุณผู้ชมติดตามก็จะเห็นว่ามันเป็นอีกหนึ่งมุมมองจริงๆที่แตกต่างไปจากการนำเสนอการสื่อสารจากทางกรท.จากทางกกต.นะครับโดยเฉพาะเรื่องที่มาของสว.แล้วก็สิทธิต่างๆในรัฐธรรมนูญที่หลายประการก็แน่นอนว่าถูกลดทอนลงไปวันนี้ต้องขอบคุณท่านสามารถครับครับยินดีครับเอาละครับเสียงประชาชนผมพร้อมทีมงานรวมถึงท่านสามารถแก้วมีชัยอดีตรองประธานรัฐสภารองประธานสภาผู้แทนราษฎรลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ